สวัสดีค่ะช่องจูลี่มาแล้วนะคะวันนี้เราจะมาถักที่รองแก้วกันนะคะวันนี้เราใช้ไหมสีม่วงสีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะแล้วก็จะมีเข็มถักนะคะเข็มถักเข็มร้อยนะคะเข็มถักจะใช้เป็นเบอร์สีนะคะอันดับแรกนะคะให้พันไหมแบบนี้1 รอบนะคะสอดหัวเข็มเข้าไปแล้วก็ใช้นิ้วจับให้แน่นนิดนึงนะคะหลังจากนั้นตวัดไหมลอดผ่านจากด้านหลังขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็เริ่มถักโซ่1 2 3 ครั้งนะคะสเต็ปต่อไปนะคะให้พันหัวเข็ม1 ครั้งสอดไหมลงตรงกลางแล้วก็ควักไหมขึ้นมาแล้วก็พันไหมดึงลอดผ่าน1 ครั้งครั้งที่2แบบนี้นะคะก็จะได้2 เส้นเราจะถักทั้งหมดประมาณ12 เส้นนะคะทำเหมือนเดิมนะคะให้ดึงไหมพันหัวเข็มลอดผ่านทีละ2 ครั้งแบบนี้นะคะ1 2ทำไป12 เส้นนะคะเมื่อได้12 เส้น12 ครั้งแล้วให้สอดหัวเข็มลงตัวบนนะคะนับจากล่างมา3 เส้นแล้วก็ดึงให้แน่นนะคะต่อไปถักโซ่3แบบนี้นะคะพันหัวเข็ม1 ครั้งสอดหัวเข็มลงตรงที่เดิมนะคะอีกเส้นหนึ่งให้เป็นเส้นคู่นะคะถักให้ได้1 คู่แบบนี้ในช่องเดียวกันนะคะในช่องแรกแบบนี้นะคะและช่องถัดไปทั้งหมด12 ช่องนะคะประมาณ12 ช่องที่เราทำรอบแรกนะคะทำให้ครบนะคะให้เป็นคู่เหมือนกับตัวแรกที่เราทำนะคะช่องนี้ก็จะเป็นคู่แบบนี้นะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะปิดแถวนะคะทำเหมือนกันกับช่องแรกแบบนี้นะคะต่อไปก็จะถักโซ่3นะคะ1 2 3พันหัวเข็มเหมือนเดิมนะคะถักลงตัวเดิมเหมือนเดิมนะคะเป็นเส้นคู่แต่แถวที่3นี้เราจะสลับเป็นช่องหนึ่งจะเป็นคู่ถัดช่องถัดไปก็จะเป็นเส้นเดียวนะคะถักแค่เส้นเดียวในช่องถัดมานะคะแล้วก็จะช่องถัดมาช่องที่3ก็จะสลับเป็นเส้นคู่เหมือนเดิมแบบนี้นะคะคู่เดียวแล้วก็ถักช่องนี้เป็นถัก2 ครั้งในช่องเดียวนะคะก็จะสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดแถวที่3นะคะแบบนี้นะคะต่อไปขึ้นแถวที่4นะคะแล้วก็ถักเหมือนเดิมเลยโซ่3แล้วก็สอดหัวเข็มลงตรงช่องตัวเดิมนะคะให้เป็นเส้นคู่ตัวแรกนะคะถัดมาช่องถัดมาก็จะเป็นเส้นเดี่ยวนะคะแต่เราจะเพิ่มอีกช่องหนึ่งเป็นเส้นเดี่ยวช่องถัดมาช่องที่3ก็จะเป็นเส้นเดี่ยวนะคะเราจะเพิ่มเส้นเดี่ยวเป็น2 ช่องแบบนี้นะคะคู่ต่อไปก็เส้นเดี่ยวแล้วก็เส้นเดี่ยวต่อไปก็จะกลับมาเป็นเส้นคู่เหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็จะทำสลับกันแบบนี้และในรอบนี้เราก็จะขั้นด้วยเส้นสีเขียวนะคะเส้นไหมสีเขียวเราก็จะถักเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ว่ารอบนี้จะถักทั้งหมด4 ช่องนะคะจะใช้เป็นช่องละ2 ครั้งช่องละ2 คู่ช่องละ2 เส้นนะคะช่องละคู่นะคะถักไปทั้งหมด4 ช่องนะคะแบบนี้นะคะเมื่อได้ทั้งหมด4 ช่องช่องละคู่แล้วนะคะเราก็จะกลับมาถักเหมือนเดิมนะคะถักเส้นสีขาวเหมือนเดิมแล้วก็ถักเส้นสลับสีขาวคู่เส้นคู่แล้วก็เส้นเดียวแล้วก็เส้นคู่สลับกันเหมือนเดิมนะคะเราแค่สอดตัวสีเขียวเข้าไปเพื่อที่จะทำเป็นตัวถักตัวฐานดอกนะคะ
ก็เป็นอันเสร็จรอบที่4นะคะต่อไปเราก็จะถักตัวดอกนะคะเราจะใช้เป็นสีม่วงนะคะถักโซ่3ค่ะขึ้นมาแบบนี้ในช่องแรกนะคะแล้วก็พันหัวเข็มสอดหัวเข็มลงตรงช่องเดิมนะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าช่องหนึ่งเราจะทำทั้งหมด5ครั้งนะคะช่องละ5ครั้งถัดมานะคะเราจะตกแต่งตัวขอบดอกนะคะตรงปลายนะคะเราก็จะถักกับหลังนะคะแบบนี้นะคะสอดเข็มตรงบนด้านบนนะคะแล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ได้2เส้นแล้วก็ควักไหมลอดผ่าน1ครั้งแบบนี้นะคะถักย้อนกลับนะคะเพื่อจะตกแต่งให้มันดูสวยมากขึ้นนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะถัดมานะคะเราก็จะถักตัวก้านมันนะคะให้ใช้ดึงแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็สอดไหมดึงลอดผ่านตรงกลางแบบนี้นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะต่อไปเราก็จะเพิ่มฐานให้หนาขึ้นนะคะจะได้ดูสวยงามมากขึ้นเราก็จะใช้เข็มร้อยแบบนี้นะคะและอีกอันนึงเราจะถักเพื่อที่จะมาประกบกันนะคะอีกแผ่นหนึ่งหรือว่าจะเอาแผ่นเดียวก็ได้นะคะแต่อันนี้จะทำแบบให้มันหนาขึ้นนิดนึงหลังจากนั้นเราก็จะมาถักเชื่อมกันแบบนี้นะคะใช้ถักตัวกลางนะคะสอดเข็มเข้าไปให้ได้2เส้นแบบนี้แล้วก็ดึงพันไหมดึงผ่านแบบนี้นะคะเมื่อถักเสร็จเราก็แต่งขอบนะคะแต่งขอบเราก็จะตวัดเข็มถักย้อนกลับแบบนี้นะคะเหมือนตอนที่เราถักตัวดอกสีม่วงนะคะก็จะได้ขอบที่สวยขึ้นนะคะ